ลักษณะของการตายนะครับหรือการไปเกิดใหม่การได้อัตภาพการได้พบหรือการมีกติคือที่ไปจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านให้คำสอนเอาไว้หรือบอกทางเอาไว้ชี้ทางเอาไว้เพื่อให้เรานั้นไม่ต้องตายเพื่อให้เรานั้นไม่ต้องไปเกิดเพื่อให้เรานั้นเข้าสู่นิพพานแต่เมื่อเราเองไม่รู้คำสอนของท่านหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเราไม่รู้อริยสัจสี่เมื่อไม่รู้อริยสัจสี่สัจจะความจริงความเป็นจริงของธรรมชาติหรือความเป็นจริงที่มายึดอยู่กับขันธ์ห้าเมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริงสิ่งที่กำลังมายึดอยู่เนี้ยเป็นธาตุตามธรรมชาติก็เลยต้องเกิดดับไปกับ5ธรรมชาตินี้ดังนั้นมันก็เลยมีการตายเกิดขึ้นมีการเกิดขึ้นมีแก่มีเจ็บป่วยและก็มีการตายวนเวียนอยู่อย่างนี้และหลายๆท่านเองก็อาจจะยังเข้าใจอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดนั้นคือวิญญาณแต่จริงๆแล้วนะครับวิญญาณไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งในขันธ์ห้าซึ่งขันธ์ห้านั้นประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแต่มีธรรมชาติหนึ่งที่มันมาพอใจใน5ธรรมชาตินี้นั่นก็คือสัตตานังหรือสัตว์นั่นเองนะครับนั่นคือลักษณะของการเรียกพวกเราเองไม่ว่าจะเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์หรือเทวดาก็จะถูกเรียกว่าสัตว์เพราะมามีความพอใจอยู่กับขันธ์ห้าหรือมีความอยากมีอุปทานในขันธ์ทั้งห้ามายึดอยู่กับขันธ์ทั้งห้าเพราะไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเกิดดับได้ก็เลยมาเพลินพอใจอยู่กับขันธ์ทั้งห้าหรือมายึดอยู่กับขันธ์ทั้งห้าดังนั้นเมื่อขันธ์ทั้งห้ามันมีการแปลเปลี่ยนไปดับไปมันแตกสลายไปก็เลยต้องคิดว่าเรานั้นต้องตายไปกับมันก็ด้วยความเพลินด้วยตัณหาความอยากพอร่างกายฝั่งมนุษย์ดับไปแตกสลายไปความเป็นสัตว์หรือความเป็นเราเนี่ยก็ไปเพลิดเพลินไปพอใจไปมีตัณหาความอยากในขันธ์ห้าใหม่ซึ่งขันธ์ห้าที่ได้ในอัตภาพต่อไปก็แล้วแต่ความเคยชินที่ใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันนั้นมีความเคยชินอะไรซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสในเรื่องของกุศลกรรมบท10กับอกุศลกรรมบท10ดังนั้นตอนยังมีชีวิตอยู่ก็ลองพิจารณาดูว่าเราเคยชินกับการกระทำอะไรถ้าเราเคยชินกับการกระทำนั้นๆก็มีโอกาสที่จะได้อัตภาพใหม่ไปตามนั้นอย่างเช่นเราเองชอบฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อหรือมีความโลภประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียนมีความเห็นผิดความเคยชินแบบนี้มันก็จะไปในทางที่เป็นทุกขติคือภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์เช่นนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยแต่ถ้าเป็นความเคยชินที่เป็นกุศลกรรมบท10คือสร้างคุณงามความดีสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจเช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายมีความเห็นถูกความเคยชินแบบนี้นะครับก็จะนำพาให้ได้สุคติภูมิหรือภูมิของมนุษย์หรือเทวดานั่นเองนะครับโดยสรุปแล้วการที่ตายจากโลกนี้ตายจากความเป็นมนุษย์นี้ถ้ายังพอใจอยู่กับขันธ์ห้าหรือยังมีความเคยชินอยู่กับการทำกุศลและอกุศลทั้งกุศลกรรมบท10และอกุศลกรรมบท10ก็จะเป็นความเคยชินที่จะนำพาให้ธรรมชาติเดิมของเราหรือสัตตานังเนี่ยนะครับที่มาพอใจอยู่กับขันธ์ห้าเนี่ยยังไปได้อัตภาพใหม่ตามความเคยชินนั้นว่าเป็นกุศลหรืออกุศลแต่ถ้าไม่อยากไปเกิดไม่อยากไปได้ขันธ์ห้าใหม่ไม่อยากจะไปได้รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณในภพภูมิใหม่ก็ต้องถึงอรหันต์หรือนิพพานณปัจจุบันหรือที่เรียกว่าดับเย็นนั่นเองนะครับก็คือการไม่พอใจกับขันธ์ทั้งห้าการไม่พอใจกับขันธ์ทั้งห้านี้นะครับก็คือการรู้อริยสัจสี่รู้ว่าทุกข์ในอริยสัจสี่นี้ก็คือการมายึดมาพอใจมามีตัณหาความอยากเพลิดเพลินอยู่กับขันธ์ทั้งห้าดังนั้นเมื่อรู้แล้วว่าขันธ์ทั้งห้านั้นมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันแตกสลายมันมีตัวตนอยู่ชั่วคราวจะว่ามีตัวตนก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่มีเต็มที่ในอัตภาพความเป็นมนุษย์ก็แค่ประมาณ100 ปีเท่านั้น
เอง แล้วมันก็เสื่อมแล้วมันก็แตกสลายแล้วมันก็ดับไปแต่เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับว่าขันธ์ทั้งห้ามันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันแตกสลายได้เราเองก็จะไม่พอใจอยู่กับมันแล้วจะเบื่อหน่ายจะคลายกำหนัดจากขันธ์ทั้งห้าจะไม่ยึดกับขันธ์ทั้งห้าเพราะรู้ว่าขันธ์ทั้งห้านี้ที่เราไม่ยึดนี้มันเป็นทุกข์อันนี้ก็คือรู้อริยสัจสี่รู้ความไม่เที่ยงของขันธ์ห้ารู้ความเกิดดับของขันธ์ทั้งห้านั่นเองซึ่งการที่เราจะเข้าใจอย่างนี้ได้จะรู้อย่างนี้ได้เราเองก็ต้องเดินมรรคตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คืออริยมรรคมีองค์8เมื่อเราเดินอยู่ในมรรคมันก็จะทำให้เรานั้นเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าซึ่งการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้านั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ในปฏิจจสมุปบาทเรียกว่าเป็นการทำงานของขันธ์ทั้งห้าอย่างละเอียดซึ่งหลายๆท่านเองก็อาจจะเคยศึกษาปฏิจจสมุปบาทสายเกิดหรือสายดับก็คือสมุทัยกับนิโรธนั่นเองนะครับเมื่อศึกษาจนเห็นว่าธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันคือขันธ์ทั้งห้ามันทำงานอย่างไรจะรู้วิธีออกจากขันธ์ทั้งห้าไม่ยึดกับขันธ์ทั้งห้าเมื่อไม่ยึดก็จะไม่ต้องไปเกิดใหม่นี่คือทางออกทางหลุดพ้นนะครับที่พระพุทธเจ้าท่านให้ทางเราเอาไว้แต่เมื่อเราปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์8ไม่ได้สมบูรณ์หรือไม่รู้ว่าอริยสัจสี่นั้นเป็นอย่างไรไม่ปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์8เราเองก็จะยังพอใจอยู่กับขันธ์ทั้งห้าดังนั้นเมื่อมีความพอใจมีความเพลิดเพลินอยู่กับขันธ์ทั้งห้าเมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจไปผัสสะไปกระทบกับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือธรรมารมณ์ความนึกคิดต่างๆก็จะถูกผัสสะการกระทบเนี่ยมันบังหน้าทำให้มองไม่เห็นอริยสัจสี่มองไม่เห็นทุกข์หรือมองไม่เห็นสัจจะความจริงว่าสิ่งที่มันกระทบกันนั้นมันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติดังนั้นเมื่อมองไม่เห็นว่ามันเป็นระบบธาตุธรรมชาติมันอาศัยกันและการเกิดขึ้นเราเองก็จะมองไปเป็นสิ่งที่เห็นณปัจจุบันอย่างเช่นเห็นเป็นรูปเห็นเป็นคนเห็นเป็นสัตว์เห็นเป็นสิ่งต่างๆที่เราเกิดความพอใจหรือไม่พอใจเมื่อเห็นเป็นแบบนี้นั่นแหละเรียกว่าอวิชชาคือเห็นผิดจากความเป็นจริงไม่เห็นเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นนี่แหละเป็นต้นเงื่อนของปฏิจจสมุปบาทเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายจึงมีการปรุงแต่งทั้งระบบทั้งสังสารวัฏคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดาเรามองไม่เห็นว่านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดาเนี่ยมันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่มันอาศัยกันและการเกิดขึ้นตามความเคยชินหรือตามกรรมของสัตว์นั้นๆที่ได้กระทำทั้งทางกายทางวาจาและทางใจในการได้อัตภาพนั้นๆเมื่อไม่เห็นสัจจะความจริงนี้นะครับก็เกิดการปรุงแต่งทั้งระบบดังนั้นผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดหรือสัตว์หรือสัตตานังนี้นะครับก็ยังคงปรุงแต่งอยู่งี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อมีสังขารเป็นปัจจัยแบบนี้ก็จะมีวิญญาณและนามรูปวิญญาณมันจะเป็นตัวที่รู้แจ้งไปรู้กับรูปเวทนาสัญญาสังขารดังนั้นเมื่อมีขันธ์ห้าเกิดขึ้นก็จะมีสลายตนะสลายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั่นเองที่ไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์นั่นเองมีการเกิดอยู่แบบนี้วนเวียนไปวนเวียนมาเมื่อมีการเกิดก็มีชรามรณะคือแก่และตายแล้วก็วนเวียนกลับมาอยู่อย่างนี้อีกดังนั้นยังสร้างกรรมทั้งกรรมดีที่เรียกว่ากุศลกรรมบท10หรือกรรมชั่วอกุศลกรรมบท10ก็ยังมีที่ไปต่ออัตภาพใหม่ก็จะเกิดขึ้นตามความเคยชินณปัจจุบันหรือตามวิบากกรรมนั่นเองทำอะไรไว้ทำดีหรือทำชั่วถ้าทำดีก็ได้มนุษย์หรือเทวดาแต่ถ้าทำชั่วก็ได้นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยซึ่งการที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้นะครับเราเองก็สร้างเหตุปัจจัยมาแล้วดังนั้นเมื่อยังไม่หลุดพ้น
ยังไม่เห็นสัจจะความจริงนี้ยังไม่รู้อริยสัจสี่ว่าธรรมชาติที่มันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นเป็นอย่างไรยังไม่รู้ว่าขันธ์ทั้งห้าเรามายึดมันอยู่เนี่ยมันเสื่อมสลายได้มันไม่เที่ยงมันเป็นอนัตตาเมื่อไม่รู้ก็ต้องไปต่อสรุปแล้วชีวิตหลังความตายก็คือไม่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยก็มนุษย์และเทวดาซึ่งการจะได้อัตภาพความเป็นมนุษย์และเทวดานั้นพุทธเจ้าบอกว่ามีน้อยมากน้อยขนาดไหนน้อยขนาดเท่าเศษดินในปลายเล็บคือพระพุทธเจ้าท่านเอาปลายเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกถามภิกษุทั้งหลายว่าดินในปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีในโลกนี้อันไหนมากกว่ากันสาวกก็บอกว่าดินในโลกนี้ดินในมหาปฐพีนี้มากกว่าพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าดินในปลายเล็บที่ช้อนขึ้นมาเนี่ยนั่นคือมนุษย์ที่ตายจากความเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดามีน้อยอยู่แค่นั้นแต่มนุษย์ที่ตายจากโลกนี้แล้วไปเกิดเป็นนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรตวิสัยเทียบเท่ากับดินในโลกนี้เทียบเท่ากับดินในมหาปฐพีนี้ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าคำสอนของพระเจ้านั้นท่านพยายามบอกทางให้เรานั้นไม่ต้องไปเกิดคือไม่ตายไปกับขันธ์ทั้งห้าไม่ให้เรายึดกับขันธ์ทั้งห้าแต่ถ้าเมื่อใดเรายังไม่เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้ายังไม่เข้าใจอริยสัจสี่ยังไม่เข้าใจสิ่งที่เรามายึดอยู่ว่ามันเป็นธาตุตามธรรมชาติเมื่อไม่เห็นสัจจะความจริงนี้แน่นอนยังคงเพลิดเพลินยังคงพอใจยังมีตัณหาความอยากยังมีความกำหนัดกับขันธ์ทั้งห้าดังนั้นที่ไปจึงยังมีอยู่ตามความเคยชินหรือตามวิบากกรรมนั่นเองนะครับการที่ตายจากโลกนี้แล้วไปได้อัตภาพใหม่หรือไปเกิดใหม่นี้นะครับถ้าเป็นปุถุชนเนี่ยความแน่นอนก็จะยากหรือบางคนคิดว่าตัวเองทำดีแล้วตายไปต้องไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาแต่จริงๆแล้วนะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการเป็นปุถุชนเนี่ยนะครับเวลาตายไปเนี่ยเปรียบเสมือนซัดท่อนไม้ขึ้นกลางอากาศคือความไม่แน่นอนของการที่เราซัดท่อนไม้ขึ้นกลางอากาศคือบางทีมันเอาโคนตกลงมาหรือเอาทางปลายตกลงมาหรือเอาตรงกลางตกลงมาก็เหมือนการตายจากความเป็นมนุษย์ถ้ายังมีตัณหาความอยากยังมีความพอใจอยู่ขันธ์ทั้งห้าซึ่งอัตภาพใหม่นี้ก็ไม่แน่นอนการคิดว่าเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดาอาจจะตกลงไปที่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยก็ได้เพราะว่าความเคยชินที่สะสมมาพอใกล้จะตายหรือขณะที่ลมหายใจจะดับดันไประลึกถึงอกุศลดันไประลึกถึงความเคยชินที่เคยสร้างมาบ่อยๆก็สามารถที่จะตกลงไปที่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ซึ่งภพภูมิเหล่านี้นะครับมันก็มีขันธ์ทั้งห้าเหมือนกันแต่เป็นขันธ์ทั้งห้าที่อยู่ในความทุกข์กว่ามนุษย์มากนรกเนี่ยพระเจ้าเปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมฐานเพลิงส่วนการไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมอุจจาระหรือการไปเกิดเป็นเปรตวิสัยก็เปรียบเสมือนคนที่ไปนั่งใต้ต้นไม้ที่มีใบเบาบางหรือไม่มีใบเลยก็จะมีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียวดังนั้นถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่อยากเป็นปุถุชนอยากมีความแน่นอนในการนิพพานหรือการได้นิพพานก็จะต้องเป็นอริยะตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปซึ่งโสดาบันขึ้นไปนี้นะครับเขาจะมีความแน่นอนกับการได้นิพพานไม่ว่าจะเป็นโสดาบันที่เป็นสัตตคัตตุปารมะคือเขาจะมาเกิดอีก7ครั้งการได้อัตภาพระหว่างมนุษย์และเทวดาเนี่ยอีก7ครั้งแล้วก็ปรินิพพานและการได้โสดาบันนี้นะครับทุกๆการปฏิบัติก็จะเป็นไปเพื่อดับกิเลสเป็นไปเพื่อนิพพานนี่คือข้อดีของอริยะตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปส่วนโสดาบันที่เป็นโกลังโกละเนี่ยนะครับก็จะกลับมาเกิดอีก 2-3 ครั้งแล้วก็จะนิพพานได้คือหลุดพ้นจากขันธ์ทั้ง5ถอนอุปทานการยึดมั่นจากขันธ์ทั้ง5ได้ส่วนโสดาบันที่เรียกว่าเอกพีชีอันเนี้ยจะมาเกิดครั้งเดียวก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากขันธ์ทั้ง5นี้ได้ซึ่งความเป็นโสดาบันทั้ง3ระดับนี้นะครับก็จะแตกต่างกันที่อินทรีย์และอริยะที่สูงกว่าโสดาบันขึ้นมาก็จะเป็นสกทาคามีสกทาคามีนี้ก็จะมาเกิดอีกครั้งเดียวก็จะปรินิพพานได้สูงขึ้นมาอีกก็จะเป็นอนาคามีอนาคามีนี้นะครับก็จะเป็นโอปปาติกะคือผุดเกิดที่ไหนปรินิพพานที่พบนั้นเลยปรินิพพานแน่นอนนี่คือผู้ที่เดินมรรคตามคำสอนของพระเจ้าจนได้ความเที่ยงแท้แน่นอนในนิพพานเขาจะหลุด
พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยดังนั้นถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ยังไม่หลุดพ้นอย่างน้อยในชาตินี้นะครับก็ต้องได้โสดาบันหรือสกทาคามีและอนาคามีส่วนพระอรหันต์นั้นท่านก็บรรลุแล้วท่านก็ได้นิพพานในปัจจุบันแล้วเพียงแต่รอกายนี้แตกดับเพราะท่านนั้นไม่ยึดกับขันธ์ห้านี้ก็เลยไม่ต้องไปเกิดอีก